เก๋จะเป็นลูกคู่ เก๋เป็นลูกคู่ ถ้าถามให้อยู่เฉยๆเก๋ก็ทโอเคมาเราอธิษฐานกันก่อนนะครับอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะได้ยินเสียงของพระองค์ให้เราเห็นสิ่งที่พระเจ้าจะตรัสกับเราโดยเฉพาะแต่ละคนให้เราสามารถได้รับแมสเสจจากพระองค์โดยตรงให้เราเองได้เรียนรู้จักพระองค์มากขึ้นและเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงให้กับเราแต่ละคนเท่านั้นเราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ำ โอเคเรามาถึงตรงที่อับราฮัมหรืออับรามนะครับแยกกับโลดเราจำได้ไหมทำไมเขาแยกจากกันนะเขามีเงินเยอะ เขามีเงินเยอะเขามีสมบัติเยอะ มีทรัพย์สมบัติ แต่เหตุผลที่เขาให้คือว่าที่ดินที่นั่นไม่กว้างขวางพอนะครับนะซึ่งพวกเราก็คุยกันไปถึงเรื่องโบสถ์เรื่องสถานที่ที่เราเคยอยู่จำได้ไหมมันไม่กว้างขวางพอเราต้องขยายคริสตจักรนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลทำให้เราต้องแยกจากกันนะครับวันนี้เรามาถึงเรื่องทะเลาะนะครับปฐมกาลบทที่13ข้อ8เราจะดูโฟกัสที่การทะเลาะนะเพราะว่าเขาใช้คำนี้นะครับว่าอับรามก็พูดกับโลดว่าขออย่าให้เราและคนเลี้ยงสัตว์ของเราทะเลาะกันเลยเพราะเราเป็นญาติสนิทนะครับเราเห็นจากเรื่องนี้เรารู้ว่าการเป็นญาติสนิทเนี่ยไม่ควรทะเลาะกันนะครับถูกไหมถ้าเรามีญาติสนิทเราอย่าไปทะเลาะกับเขานะครับเรารู้ไหมว่าปกติเราจะทะเลาะกับญาติสนิทเรื่องอะไรบ้างเงิน เรื่องอะไร ผมมีโอกาสได้ฟังคน เรื่อง คนหนึ่ง ขี้หมูลาขี้หมาแห้ง ขี้หมูรา ผล ขี้หมา ประโยชน์ ผลประโยชน์ ผลประโยชน์ ประโยชน์ ผลประโยชน์ ยัง เรื่องลูก ยัง หลาน ยังได้มรดกมาอย่าง ม เงี้ย รดก ม นี่ รดก โอ้โหเรื่องนี้น่าสนใจมากเลย มีคนหนึ่งเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขากับน้าเนี่ยอยู่กันมา50 ปี รักกันดีมากเลย แต่พอมีเรื่องมรดกเข้ามาเขาทะเลาะกัน สรุปแล้วมันกลับไปยังเรื่องทรัพย์สมบัติอีกเราสังเกตไหมทรัพย์สมบัติมากนะเวลาสมมุติว่าญาติสนิทเราหรือผู้ใหญ่ในครอบครัวเสียนะครับ แล้วถ้าเขาไม่ได้จัดแจงไว้นะโอ้โหคราวนี้แหละญาติสนิทก็ญาติสนิทเถอะนะครับ มันก็จะมีเรื่องขัดแย้งกันนะใครเคยมีปัญหาเรื่องแบบนี้ไหมขอบคุณพระเจ้าพวกเราไม่มีนะครับพวกเราไม่มีสมบัติใช่ไหม ไม่มีสมบัติให้แย่งไง เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะพวกเราไม่มีสมบัติครับแต่ว่าบางครอบครัวเขามีนะแล้วก็จะต้องจัดแจงเรื่องนี้จะวุ่นวายหน่อยนะครับ ดังนั้นเราเห็นแล้วนะว่าญาติสนิทไม่ควรทะเลาะกันนะเอาละแต่ถ้าไม่ใช่ญาติสนิทล่ะครับทะเลาะกันได้นะโอเคไหม ผลประโยชน์ทางธุรกิจ ผลประโยชน์ทางธุรกิจทะเลาะกันได้นะพี่น้องในคริสตจักรทะเลาะกันได้นะเพราะเราไม่ใช่ญาติสนิทใช่ไหม เหรอ ไม่ใช่นะครับ แสดงว่า เรื่องนี้ก่อนอับรามกับโลดไม่ได้ทะเลาะกันนะไม่ได้ทะเลาะกันใครทะเลาะกันครับ คนใช้ คนงาน ใช้ คน คนงาน งาน คนเลี้ยงสัตว์ถูกไหมเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรนะ เรื่องเลี้ยงสัตว์นี่แหละพื้นที่เลี้ยงสัตว์ พื้นที่เลี้ยงสัตว์เรื่องบ่อน้ำ Have a good day thank you โอเค have a good day เขาทะเลาะกันเรื่องบ่อน้ำใช่ไหมเขาทะเลาะกันเรื่องจะให้สัตว์ ตั ฉั ด นกิน มาหา น้ กินนี่แหละ ำนะครับ แล้วก็กลาย ใช้ เป็น พื้น ว่า ที่ด้วยกัน ที่ดินมันแคบเกินไปละนะ จริงๆก็เจาะบ่อน้ำ2 บ่อก็ได้เนาะใช่ไหมหรือว่าจะหาวิธีแบ่งปันกันนะครับ เพราะว่าพอเราเปรียบสมัยนี้นะที่ดินเราก็แคบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน เราก็จัดระเบียบให้มันอยู่ด้วยกันได้นะโอเคคราวนี้อับรามบอกกับโลดว่าถ้าเจ้าไปทางซ้าย เราก็จะไปทางขวานะครับ อันนี้คือภาพของการแยกเลยนะคนหนึ่งไปทางหนึ่งอีกคนไปทางหนึ่งนะครับ โลดเงยหน้ามองก่อนครับ เห็นลุ่มแม่น้ำจอร์แดนในข้อ10นะครับ เห็นว่ามีน้ำบริบูรณ์อยู่ทุกแห่งเลยนะโลดมองแล้วให้ตรงนี้ดีเว้ย
แล้ววงเล็บไว้นะว่านี่เป็นสภาพก่อนพระเจ้าทำลายเมืองโสโดมกับโกโมรานะครับ ก่อนที่พระเจ้าจะทำลายเนี่ยมันเหมือนพระอุทยานของพระเจ้าเลยนะครับ ก็แสดงว่าเป็นดินที่ดินดีนะครับ ติดรถไฟฟ้าถูกไหมอยู่ในเมือง แล้วก็ใกล้หลายอย่างมีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมือนแหล่งอาหารพระคัมภีร์ใช้คำนี้นะครับว่าเหมือนแผ่นดินอียิปต์ในทิศที่จะไปทางเมืองโซอาครับ ก็คือเปรียบเทียบว่าดินแดนเนี้ยดีมากเลยนะครับ ทุกคนเห็นก็ต้องอยากได้ โลดจึงเลือกลุ่มทั้งหมดที่ลุ่มทั้งหมดของแม่น้ำจอร์แดนนะครับ แล้วโลดก็ออกเดินทางไปทิศตะวันออกเขามีใช้คำนี้นะครับว่าญาติสนิททั้งสองจึงแยกกันไปนะครับเอาละครับญาติแยกกันแล้วครับ แยกกันไปเพราะเรื่องที่ดินครับ เรื่องสมบัติครับ แต่ว่าญาติคนแรกที่แยกออกไปครับน้องแอนจะต้องปิดไมค์แล้วล่ะน้องแอนแซวเราตลอด เห็นละ sorry ลืมปิดเสียง ครับผมโอเค ปิด นะ ปิดละ ครับผมบางทีเราก็ทอดไก่นะครับ แล้วก็เสียงมันดังนะเราต้องปิดเสียงเวลาเราทอดไก่นะครับโอเค ตอนนี้นะครับ ที่ดินที่โลดเลือกไปนะครับ เราสังเกตนะประเด็นนี้ผมเคยชวนเราคุยแล้วนะว่าโลดไม่ควรเลือกก่อนนะครับ ใช่ไหมในฐานะเด็ก เราน่าจะให้ผู้ เด็ก ใหญ่ ก เลือก ว่า เด็กกว่า แล้วก็ในอีกอย่างก็คือว่าถ้าเราเห็นตรงนั้นดีไปหมดเนี่ย เราน่าจะแบ่งให้คนที่เรารักนะครับ ใช่ไหมเหมือนเราเคยแบ่งขนมกันไหมอืม เค ไหนอ่ะ ย เคยนะครับ เวลาเราแบ่งขนมกันเราแบ่งให้คนอื่นเราเป็นไงครับ ญาติสนิท อยากให้นิดนึง เพื่อนรัก นิดนึงเหรอไม่สิเราโตเวลาเราโตแล้วเราแบ่งให้เขาเยอะหน่อยนึงไหมเราพยายาม ก็ เลื แบ่ อก งให้เลย เลือกชิ้นสวยๆให้ เรา เขา เค ไหม ยกินแล้วเราก็แบ่งให้ เราเคยกินแล้วเราก็เรากินแล้วใช่ไหม ถ้าเราตัดออกมาเรามักจะเลือกชิ้นสวยๆให้คนอื่นถูกไหมครับ เวลาเราแบ่งพวกเราเป็นอย่างนี้ไหมหรือไม่เป็น เป็น เป็นนะ เป็น ใช่ไหม เป็นอืม เราก็มักจะเอาของดีๆให้ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องเลือกอะไรเรา อัน ก็ ไหน มักจะ ที่ คิด เละๆเราเอาไว้เก็บ เรา ไว้ เอาไว้เองเรากินเองใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นปกติของคนน่ารักทั่วไปนะครับใช่ไหมแล้วถ้ายิ่งเป็นญาติสนิทกันนะเราน่าจะเลือกที่แบบ มันก็ดีแต่ว่าอันที่ดูดีกว่าเราให้อีกคนหนึ่งไปนะครับ นะแล้วผมก็คิดว่าโลดเองเป็นเด็กนะครับ โลดเองเป็นหลานด้วย น่าจะมีสมบัติน้อยกว่านะฝูงสัตว์น้อยกว่า คนงานน้อยกว่านะครับ น่าจะให้อับรามได้ของดีๆเยอะๆเข้าใจไหมน้ำอุดมสมบูรณ์ของเรามันพอแล้วเราแยกออกไปทางนี้นะครับ แต่โลดเลือกอะไรครับ ในสายตาของโลดนะครับ เลือกที่ดีที่สุด ที่ดีที่สุดใช่ไหมตอนนั้นดูแล้วดีที่สุดนะครับ เรื่องนี้สอนอะไรเราบางอย่างนะครับ เวลาที่เราเองคิดว่าดีที่สุดของเราแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ เวลาที่เราอยากจะได้ของดีมาเข้าตัวเราครับ ในที่สุดพระเจ้าอาจจะทำลายสิ่งนั้นก็ได้นะครับนั้นวันนี้ขอบคุณพระเจ้านะถ้าเรายังเป็นคนแบ่งของสวยๆให้คนอื่นอยู่ ยังเลือกของที่ดีลองลงมา แล้วก็ให้คนอื่นเขาได้ของดีกว่าเนี่ย พระเจ้าจะอวยพรคุณนะครับ คุณเคยคิดไหมว่าบางทีคุณได้กินน้อยกว่าเนี่ย แต่พระเจ้าจะอวยพรให้คุณอิ่มครับ โดยที่ไม่ต้องมีเยอะ หรือคุณอาจจะให้สิ่งที่ดูแล้วมันดูดีที่สุดให้คนอื่นเนี่ย แต่พระเจ้าจะทำสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยให้มันสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าพระเจ้าทำได้นะครับ จากเรื่องนี้เราเห็นว่าเมืองโสโดมกับโกโมราเมื่อก่อนเนี่ย มันดูดีเหลือเกินนะครับ ในสายตาคนนะครับ ถ้าเป็นนักเล่นที่เขาคงจะบอกว่าอันนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วเก่งกำไรไว้นะครับ แล้วมันเหมือนพระอุทยานของพระเจ้าด้วยนะครับ เหมือนแผ่นดินอียิปต์นะครับ เราสังเกตเวลาอดอยากทีไรทุกคนจะไปอียิปต์นะครับ แล้วก็โลดก็เลือกที่นั่นไว้ ญาติสนิททั้งสองจึงแยกกันไปนะครับ นี่เป็นภาพเศร้ามากนะเราเคยเห็นไหมครับ เวลาที่ญาติสนิทที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โลดยังเด็กเลยล่ะ ดูแลโลดมาตลอดนะครับ แล้ววันนี้ต้องแยกจากกันไปอับรามก็ไปอยู่ที่คานาอันครับ
คุณสังเกตคำนี้นะ อับรามอาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอันนะครับคานาอันคือที่พระเจ้าบอกว่านี่คือแผ่นดินที่มีน้ำนมน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์นะครับส่วนโลดไปอยู่เมืองอื่นครับแล้วพระคัมภีร์อธิบายให้เราฟังคำนี้นะในข้อ 12นะครับโลดอาศัยอยู่ท่ามกลางเมืองต่างๆในที่ราบและย้ายเต็นท์ไปตั้งถึงเมืองโสโดมถ้าตอนนั้นโลดไม่รู้เมืองโสโดมเป็นยังไงเนี่ยก็น่าจะให้อภัยได้นะครับแต่ข้อ 13 บอกเราอย่างนี้ครับว่าผู้ชายเมืองโสโดมเป็นคนชั่วร้ายทำผิดบาปต่อพระยาเวห์มากคำนี้ผู้เขียนกำลังบอกแล้วนะครับว่านี่เป็นเรื่องที่คนน่าจะรู้กันอยู่นะครับคนในเมืองโสโดมผู้ชายในเมืองโสโดมเป็นคนชั่วร้ายทำผิดบาปมากนะครับสมมุติว่าถ้าคุณเป็นโลดนะครับวันนี้ลองคิดดูสิแล้วคุณมีสิทธิ์เลือกก่อนแล้วคุณก็เลือกไปที่มันดูดีมากแต่ว่าคนในเมืองนั้นเป็นคนชั่วร้ายและทำผิดบาปต่อพระเจ้าคุณจะเลือกไปหรือเปล่าครับใครไปบ้างยกมือ ถ้าคุณเห็นว่ามันดีติดรถไฟฟ้าเป็นที่ดินทำเลทองแต่ว่ามันอยู่ใกล้ความบาปที่พระเจ้าเกลียดชังคุณจะเลือกไปที่นั่นไหมครับไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับแม้ว่ามันจะดีแค่ไหนก็ตามไม่ไปนะพวกเราจะรู้สึกได้นะครับเวลาที่มันมีโควิดนะเมื่อก่อนเนี่ยพวกเราจะไม่คิดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวนี้แม้แต่ถ้าเรารู้ว่าที่นั่นมีคนติดโควิดอยู่มากนะครับเราจะเดินเข้าไปไหม ไม่ไป เราไม่ไปถูกไหม ไม่ ครับเรารู้ว่าตรงไหนกำลังระบาดอยู่เราไม่เข้าไปนะครับเราต้องหลีกเลี่ยงนะครับเหมือนกันความบาปความชั่วร้ายที่พระเจ้าเกลียดชังนะครับมันดูเหมือนว่าเฮ้ยเดินเฉี่ยวไปนิดเดียวคงไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นบาปนะครับมันอาจจะกระโดดเกาะเราได้นะแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเราให้เรากลายเป็นพวกบาปได้นะครับขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้นะครับคิดเลือกทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจจะมาทำให้เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของเราได้นะครับโอเคเราเห็นอะไรบ้างครับจากเรื่องนี้ครับเรื่องของโลดกับอับรามเรื่องของที่ก็ได้ใครกำลังดูที่อยู่นะครับที่ดู แบ่ง เหมือน ปัน นะครับ แบ่งปัน ต้องแบ่งปันใช่ไหม ภาพของการแบ่งปันการยอม การยอมครับ ไม่แย่งชิงกัน ไม่แย่งชิงนะถ้าเรา แต่ของเราก็มีแหละในกลุ่มเราอ่ะมีเยอะ อ๋อมีเหรอ ในกลุ่มเรามีเย ประ อะ สบการณ์บ้างแชร์ให้ฟังหน่อยสิมีสมบัติไหมมีอะไรที่ต้องให้คนอื่น ไม่ใช่มันไม่ต้องถึงกับสมบัติ มันถึงความรัก การแบ่งปัน มีความรักเยอะมากใช่ไหมแบ่งให้คนอื่นนะ ใช่ ครับโอเค แล้ว เพราะ ก็ ว่าพ บาง อเป็น ที เรื่องสมบัติเราอาจจะไม่มีกัน ทีก็เหนื่อยแหละ เหนื่อย เหนื่อยแต่ก็ยังแบ่งปันความรักอยู่ยังไปอะไรอย่างเงี้ยก็มี ครับ อย่างพี่ทิพาพี่หนิงอย่างเงี้ย 2 คนนี้เนาะเขามีเยอะนะครับ ใช่ โอเคครับ 2 คนนี้เขา และ ปิด อีก ไม อัน ค์ ห เล นึ่ ย ง เขาไม่พูดเลย อีกอันหนึ่งพี่หนิงนะเขาปลูกต้นไม้ไว้ตั้งเยอะเขาแบ่งให้เลยนะเลือกเอาเลย แล้วเขาไม่บอกนะเขาไม่ได้เก็บไว้นะบอกว่าอันนี้พี่ชอบตัวนี้ และอ้นเลือกสวยที่สุดไปเลยมีดอกด้วยแล้วพี่หนิงเขาให้เอาเลยพี่หนิง จำได้เหรอ จำได้ แต่ต้นที่พี่ที่พาได้มา ต้นเล็กที่สุดนะ แต่ออกดอกตลอดเลย โอ้โหนี่ แล้ววันก่อนพี่หนิงใช่ไหมมาที่บ้านวันก่อนแล้วเห็น ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อย อยากดู ตอนนี้ไม่ออกแล้วพี่ตอนนี้มันไม่ร้อนมันต้องหน้าร้อนเดี๋ยวเมษารอดูมัน นี่นะขอบคุณพระเจ้านะมาอยู่กับแม่น้องเขยปลูกไว้ชั้น 3 ชั้น 2ลดทุกวันพุธดอกออกดอกตลอดสวยมาก เห็นไหมพี่หนิงมือนี่ไง เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดู เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ มือเหมาะกับการปลูก ที่ตลาด ครับ
มือผู้ปลูก เป็นคนมือเย็น มือเย็น ปลูกต้นไม้ดี ครับ เดี๋ยว ก็ ตัด รด มือ น้ำ มาหน่อย เฉยๆไม่ได้ปลูกค่ะ รดน้ำเฉยๆนะ ข้าพเจ้า ไม่ ปลู แก ก รดน้ำไง อโปโลรดน้ำใช่ไหม ครับ ดีครับ ดีครับ นี่เห็นตัวอย่างเลยนะว่า ถึงแม้ที่พาบอกเขาเลือกต้นเล็ก แต่ว่าพระเจ้าอวยพรให้มันออกดอกใช่ไหมครับ นะบางคนเลือกต้นใหญ่ไปเราไม่ได้เอ่ยชื่อนะ อาจจะไม่ออกดอกก็ได้ ใช่ไหม ครับ โอเค เป็นตัวอย่างที่เราจะมาปรับใช้นะบางทีนะครับ เราอย่ารู้สึกเสียดายเสียใจนะครับ ถ้าเราเลือกไม่ทันนะครับ แล้วคนอื่นเลือกดีๆไปหมด เพราะว่าพระเจ้าจะทำสิ่งที่เราเลือกนั่นแหละครับ ที่เราได้นะกลายเป็นพระพรกับชีวิตคนอื่นได้นะครับ เหมือนตัวอย่างอับรามตอนนี้ครับเขาอยู่ในคานาอัน ซึ่งดูเหมือนว่าไม่เจริญ ไม่มีน้ำนะครับ ไม่อุดมสมบูรณ์ แต่ใครจะไปรู้ครับว่าตอนหลังคานาอันนี่แหละ ทุกคนแย่งกันใช่ไหม คานาอันนี่คือดินแดนน้ำนมน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ดินแดนที่โยชูวาให้คนใช่ไหมพวกสอดแนมมาเป็นไงครับ โอ้โหแบกองุ่นกิ่งเบเริ่มนะครับ พระเจ้าอวยพรได้สิ่งที่ดูเหมือนไม่อุดมสมบูรณ์แต่พระเจ้าทำให้มันกลายเป็นสิ่งใหญ่บริบูรณ์สมบูรณ์นะครับ แล้วกลับกันนะครับ เมืองโสโดมที่ดูดีมากเลย พระเจ้าก็ทำลายได้นะครับ เพราะว่าคนที่นั่นทำผิดบาปมาก และเราก็รู้เรื่องนี้ดีนะครับ ว่าเมืองโสโดมตอนหลังโดนทำลายหมดเลยนะแม้กระทั่งคนที่หันไปมองก็ยังถูกทำลายด้วยนะครับ ดังนั้นขอบคุณพระเจ้านะว่าไม่ใช่ว่าเราเลือกแล้วโหเราเลือกไม่ทันเลือกไม่ได้ ได้ของเล็กได้ของที่ดูเหมือนไม่ดีมาให้เราขอบคุณพระเจ้าครับ สิ่งที่เรามีอยู่ พระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งนั้นให้กลายเป็นพระพรกับคนอื่นได้นะครับโอเคครับผมคิดว่าเอาแค่นี้ดีกว่าเนาะมีใครอยากจะแชร์อะไรไหมครับ อีกอันนึงนะพี่หนิงก็มาบอกแอนว่าแอนเอาต้นนี้ไปสิบอกพี่แอนเอาไปไม่ได้แอนเอากลับนี่แกก็ยังขยันขยอให้ก็คืออยากจะให้อ่ะ แบบของที่เขามีอ่ะ ถ้าเป็นต้นไม้บางทีแอนก็รักของแอนนะบางทีแบบเราให้ได้อ่ะแต่เราไม่ให้หมดหรอกเราก็เก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่พี่เขาก็ยังขยันเอาไปสิเอาไปสิเอาไปเอาไปเอาไปปรากฏว่าอีชอบใจใหญ่เลยอีดีใจที่เอามาเพราะว่าเขาอยากได้ครับบางทีเราก็เป็นโลภนะเป็นโลภโลภแต่อีเห็นนะครับขอบคุณพระเจ้าก็เราถ้าอยู่เมืองแทนก็เอาไปแต่มันเอามาไม่ได้เนาะเนี่ยก็รู้อยู่ครับเอาไม่ได้ขอบคุณพระเจ้ามีความสุขที่จะให้ตอนเลี้ยงช่วงต้นปีก็เพาะไว้เยอะก็ให้กับพี่น้องที่มาเลือกไปเลย2 ถาดแบบที่เขาขายกันไงไอ้โกติอ่ะเขาเลี้ยงขายกันอ่ะมันประคบประหงมกันเนี่ยนะแบบใช่และไอ้ต้นบ้านหางจระเข้เต็มหน้าโบสถ์นั่นเลยนั้นพี่หนิงก็เป็นลักษณะอับรามเนาะใช่ไหมใช่แบ่งปันกว้างขวางได้รับพระพรนะครับส่วนคนที่เลือกอะไรที่เอาแต่แบบดีๆไปก็เป็นลักษณะโลภนะโอเคขอบคุณพระเจ้านะครับอันนี้ก็ปรับใช้แต่ไม่ใช่หรอกวันนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะมันมีเยอะพี่หนิงมีเยอะแล้วที่พาเลือกทีหลังเพียงแต่ว่าพอดีเรายุ่งอยู่กับอย่างอื่นนะคะถ้าใครว่างก็บอกให้เลือกก่อนเลยพอดีจะเป็นคนสุดท้ายแล้วพี่หนิงก็เลยบอกว่าเอามาเหอะพี่คิดว่ามันไม่เป็นไรเนี่ยมันรอดเล็กๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพอมันจะหมดแล้วบอกว่าไม่เป็นไรครับแต่มันก็แต่ว่าคนเลี้ยงที่เขาเลี้ยงมาอย่างดีอ่ะพอมาอยู่กับเรามันก็เลยแบบว่ามันก็ยังแข็งแรงเติบโตก็ได้รับการดูแลด้วยนะพระเจ้าก็อวยพรแล้วมันเป็นต้นเล็กๆใช่ไหมมันก็เหมาะกันเลยต้นเล็กๆค่ะเหมาะกันเลยรดน้ำยังไงอ่ะพี่รดน้ำแบบอาทิตย์ละครั้งหรือว่า2 ครั้งพออาทิตย์ละ2 ครั้งพออาทิตย์นึงครั้งนึงน้อยไป
ครับ ใช่ ของแอน ที่ 2-3 อาทิตย์ไม่ได้ลดเลยอะ ของพี่วันพุธกับวันเสาร์ ครับ นี่จะมี อ๋อ ตั้งเยอะ นี่ขนไปที่บ้านแม่ให้หลานดูแล นี่ให้แจกจ่ายยังมีอีกเยอะเลย ออกอีกเยอะเลยไม่รู้ เดี๋ยวใครอยากเอาบอกจะ อื้อฮือ ให้ไป ยิ่งแจ ยิ่ง ก ให้ จ่ายยิ่ ยิ่ ง ง มี ออก นะ แล้วเนาะ โอ้โฮ นี่ ใช่ ใช่ ตามพ อั ระ นนี้ คัม เข้า ภีร์ ตาม เล พ ย ระคัมภีร์เลย ครับ จะคิดขายก็ไม่ได้ ไม่มีใครซื้อ นี่ไง ก็เลยต้องแจกไป ครับ ขายในอินเทอร์เน็ตอะก็มี แต่มันการเดินทาง เดี๋ยว และ นี้ การ เดี๋ย ส่ ว ง นี้ว่าตั้งแต่ ไม่ได้เลย ตั้งแต่โควิดมันหายไปนะ ต้นไม้ก็ถูกลงเยอะมาก ใช่ ๆ ธุรกิจตอนนั้นน่ะ ตอนโควิดเนี่ยบูมมาก แต่ตอนนี้ไม่ค่อย ส่วนมากปลูกเลี้ยงกันเอง ขายไม่ค่อยได้ ครับ ก็แจ ก็ ก ขอบ ดี คุณ ก พ ว่า ระเจ้า ก็ทำให้เราเป็น คนแจกจ่ายนะครับ เดี๋ยวพระเจ้าจะอวยพรเรา ใช่ นะครับ ครับผม ดีมากเลยครับ เป็นตัวอย่างที่ดี เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ที่สอนเรา แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการเลือก ของการให้ และขอพระเจ้าอวยพระพรเราจากสิ่งที่เรามีอยู่ แม้ว่าดูเหมือนว่าไม่ได้ดูดีกว่าคนอื่น แต่เราจะเห็นพระคุณพระพรพระองค์ในสิ่งที่เรามีอยู่ และขอพระเจ้าเปิดตาใจเราให้เราเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าจะทำ และมีความเชื่อ และเราสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้า อาเมน